ว้าวสวัสดีครับผมนะครับที่2020วันนี้ผมจะมาเล่นเกม The Battle Pack ไม่ได้โกงเลยไม่ได้โกงเลยครับผมเติมหมาเป็นท่าที่ขี้โกงที่สุดแล้วนะตึงเดี๋ยวนะโอ้เฮ้ยเป็นไรเนี่ยกดไม่ได้จะมาจากไหนนี่ผมก็จะมาเปิดรัวๆเลยกระเดือเต็มใจวิ่งได้ยีขับตามในรถเจอสุดเปิดไม่ได้ทีได้แล้วทิ้งไม่ไหวแล้วเปิดอันนี้แหละดีสุดเราจะเปิดกันว่าเราจะได้หรือไม่ว่าจะได้ได้ข่าวเลยที่ยังเต็มโจ้เป็นต่อสู้ดีกว่าผมอัพแหม
ปนี้ไม่ใช่คลิปต่อสู้นะจ๊ะคลิปแนวเปิดกระถาให้ทายใช้ได้ยังน่ะโอ้โนอยู่เฮโอ้เฮ้ยโอ้แต๊กแต๊กแต๊กจะเปิดอีกรอบดูดิจะเกลือเพิ่มอีกเลยคือว่าจะเจ้าแท้เห็นไหมตัวนี้นะแค่3 ตัวนี้เฮ้ยอะไรจะเปิดก็จะได้เนี่ยยักษ์อยู่ไม่ได้ขอจบเพลงเท่านี้แล้วกัน